ครับวันนี้เจษก็จะมาทำเมนูที่ชื่อยากมากมาม่าน้ำข้นแห้งหมูสไลด์ไข่ข้นนี่แต่ง่ายมากทุกคน ข้นมันแห้งได้เลย ก็บอกแล้วว่าเมนูมันยากเอาใหม่ครับผมวันนี้เจษก็จะมาทำเมนูมาม่าน้ำข้นแห้ง ก็อย่างน้ำข้น ก็มันเป็นน้ำข้นแห้งอ่ะ ก็ได้มาม่าน้ำข้นแห้งหมูสไลด์ไข่ข้นนี่ ข้นขนาดไหนวะ ครับผม ต่อแล้วนะ ก็เริ่มต้นนะครับผมหอมใหญ่ซอยเราตามไปด้วยรากผักชีแล้วก็กระเทียมซอยแว่นนะครับผัดก่อนเลยผัดไฟอ่อนๆแต่ก็ให้ตัวหอมใหญ่เนี่ยเริ่มสุกจนเป็นสีใสๆกระเทียมรากผักชีลงไปผัดเข้ากันปึ๊บเทซอสบูโกกิลงไปเลยผัดให้เข้าที่พอเดือดนิดนึงเราก็ค่อยๆคีบหมูสไลด์วางลงไปนี่จะทำแบบพอร์ชั่นสำหรับกินคนเดียวนะเอาลงไปสัก5 อันเสร็จแล้วก็ค่อยๆพลิกให้สุกดีเอาขึ้นมาพักไว้ก่อนกระทะที่ผัดมีซอสเหลืออยู่อย่าเพิ่งทิ้งพักเอาไว้ก่อนเสร็จปึ๊บมาคราวนี้เรามาต้มเส้นมาม่ากันครับคราวนี้นะครับก็มาในส่วนของการต้มมาม่านะครับเจ๊แนะนำว่าให้ต้มน้ำให้เดือดปุดก่อนเลยนะครับแล้วค่อยใส่เส้นลงไปเราจะใช้เวลาไม่นานรอดูเส้นให้สุกไม่ต้องถึงกับอืดเพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอาลงไปผัดอีกไม่งั้นเดี๋ยวมันจะสุกเกินแล้วก็จะอืดจะไม่อร่อยนะครับได้ที่ปุ๊บยกขึ้นเทน้ำออกเอาแต่เส้นนะครับผมกลับลงมาเทใส่กระทะเดิมรวมกับน้ำนิดหนึ่งให้มันละลายซอสที่ค้างอยู่ในกระทะเครื่องเทเครื่องลงไปเสร็จปุ๊บเราก็ผัดให้เข้ากันเอาขึ้นมาได้เลยครับพักไว้ในจานตกแต่งด้วยหมูสไลด์ที่เราผัดไว้เอามาวางเรียงกันอย่างสวยงามเสร็จคราวนี้เป็นส่วนของไข่ข้นเคล็ดลับในการทำไข่ข้นนะครับเดี๋ยวเราจะทำไข่ข้นกันมาวางในมาม่าเคล็ดลับในการไข่ข้นคือตีไข่เบาๆทำเหมือนไข่เจียวแต่ไม่ต้องตีละเอียดขนาดนั้นตีขึ้นมาหน่อยนึงให้พอไข่แดงกับไข่ขาวเข้ากันเสร็จปุ๊บห้ามใช้ไฟแรงเพราะถ้าใช้ไฟแรงปุ๊บจะกลายเป็นไข่เจียวทันทีเทไข่ลงในกระทะแล้วพยายามคนตลอดพอได้ที่ปุ๊บเอาขึ้นเลยครับวางลงในจานสวยงามพร้อม ที่ ชอบหน้าที่นี้มากหน้าที่ชิมเนี่ยที่เมืองเดียวไม่ต้องทำชื่อเมนูเลยนะจะเหมือนเดิมไหมมาม่าน้ำข้นหมูสไลด์ไข่ข้นใช่เปล่าวะ ไม่ใช่มีน้ำข้นแห้งด้วย มาม่าน้ำข้นแห้งหมูสไลด์ไข่ข้นโอเคพร้อมยังโอเคพร้อมอุ้ยคือน้ำลายเอื้อกเลยนี่ให้พี่โอ้ยขอบคุณครับไข่ข้นกำลังดีไข่ข้นกำลังดีหอมเหมือนไข่เจียวอันนี้เราบีบมะนาวเพิ่มไปด้วยเพื่อให้มันกลิ่นความเป็นต้มยำไม่ปลอมมากอ๋อต้มยำได้กลิ่นเปรี้ยวๆขึ้นมาเลยนะหมูสไลด์อุ้ยเปรี้ยวกำลังดีเอาบ้าง
ส่วนมากเจ๊มันเข้มข้นมากอ่ะ อร่อย อร่อย อร่อยเลย อร่อย แล้ว ห ก็ อม มีความเผ็ดที่ในซอสบุกกิที่ทำหมูสไลด์ก็มีเผ็ด อืม มีกลิ่นของความเป็นเกาหลีหน่อย ใครที่ชอบกินแฟนคลับพวกเส้นมาม่าอยู่แล้วนะ เมนูเนี้ยดีมาก ๆ โอเค ขอโทษนะที่เสียงดังมันหลุดออกมาจากโฟม โอเค เยี่ยมสุดยอดเราชอบ ครับ